จีนเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เต็มไปด้วยงานพุทธศิลป์ที่เกิดจากการแกะสลักหินบริเวณหน้าผาถ้ำหรือภูเขาเกิดเป็นวัดหรือสถานที่สำคัญทางศาสนาในขณะที่งานสถาปัตยกรรมอย่างพระราชวังหรือศาลเจ้ามักนิยมสร้างด้วยไม้ไม่ได้เชี่ยวชาญในการเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่เพื่อนำมาใช้ในการก่อสร้างเหมือนเช่นพีระมิดของอียิปต์หรืองานแกะสลักหินที่ประณีตบรรจงของอินเดียอย่างไรก็ตามเหมืองหินหยางซานในเมืองนานกิงที่อับดุลไททูบจะพาไปดูกันในคลิปนี้มีความพยายามนำหินขนาดมหึมาใช้ในงานก่อสร้างในสมัยราชวงศ์หมิงซึ่งแม้ในท้ายที่สุดจะล้มเลิกความตั้งใจไปเพราะพ่ายแพ้ต่ออุปสรรคแต่อย่างน้อยก็เป็นหลักฐานที่ควรค่าแก่การศึกษาถึงความทะเยอทะยานของชาวจีนที่อยู่เหนือขีดจำกัดสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเมืองหินหยางซานตั้งอยู่ที่เมืองนานกิงหรือนานจิงเมืองเอกของมณฑลเจียงซูในปัจจุบันอยู่ทางตะวันออกของประเทศและเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของจีนมาถึง10ราชวงศ์โดยราชวงศ์ที่เก่าแก่ที่สุดนั้นสามารถนับย้อนหลังไปได้ไกลถึง400ปีก่อนคริสตกาลโดยชาวจีนได้เริ่มนำหินปูนโบราณจากที่นี่ไปใช้ในการก่อสร้างอาคารและอนุสรณ์สถานในเมืองนานกิงมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่3ทว่าสิ่งที่ทำให้เมืองแห่งนี้เป็นที่รู้จักและกล่าวขวัญกันอย่างมากเริ่มต้นขึ้นในช่วงราชวงศ์หมิงในช่วงศตวรรษที่15ซึ่งนานกิงเป็นเมืองหลวงโดยองค์จักรพรรดิหยงเล่อหรือจูตี้ตั้งใจพัฒนาให้สุสานของพระบิดาคือจูหยวนจางหรือจักรพรรดิหงอูยิ่งใหญ่สมพระเกียรติจึงสั่งให้ช่างฝีมือ 3,000 คนใช้เวลา300วันสกัดหินขนาดใหญ่รวม3ก้อนหนัก862ตัน 2,617 ตันและ 6,198 ตันเพื่อจะนำไปประกอบกันเป็นศิลาจารึกที่หากเสร็จสมบูรณ์จะมีความสูงถึง73เมตรและจะกลายเป็นอนุสรณ์สถานหินที่สูงที่สุดในประเทศจีนอย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาที่ต้องนำไปใช้ในสุสานกลับประสบปัญหาในการขนย้ายหินก้อนมหึมาเหล่านี้จึงถูกทิ้งร้างไว้ในที่แหล่งกำเนิดกลายเป็นสถานที่ที่ผสมผสานทั้งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์วิศวกรรมและโบราณคดีเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความพยายามที่สูญเปล่ามานานกว่า600ปีโดยจักรพรรดิหยงเล่อเปลี่ยนใจหันไปสกัดแผ่นหินที่มีขนาดเล็กกว่าจากเหมืองแห่งนี้แล้วนำไปจารึกเทิดพระเกียรติพระบิดาแทนและในปี 1956 เหมืองหินหยางซานได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานทางวัฒนธรรมที่ได้รับการคุ้มครองประจำมณฑลเจียงซูสุสานหมิงเซี่ยวหลิงเป็นสุสานที่บรรจุพระศพของจักรพรรดิหงอูปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์หมิงและพระมเหสีเซี่ยวฉือตลอดจนองค์รัชทายาทจูเปียวที่สิ้นพระชนม์ก่อนที่จะได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิสุสานหมิงเซี่ยวหลิงเป็นหนึ่งในสุสานจักรพรรดิที่มีขนาดใหญ่และสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของจีนมีการผสมผสานระหว่างธรรมชาติและสิ่งก่อสร้างอย่างลงตัวและแน่นอนว่าถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยตั้งอยู่เชิงเขาจือเซียห่างจากเหมืองหินหยางซานไปทางตะวันตกประมาณ25กิโลเมตรโดยก่อนหน้าที่จะสร้างสุสานมีวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ในบริเวณนี้อยู่ก่อนแล้วและเมื่อจักรพรรดิหงอู่ต้องการสร้างสุสานของตนเองจึงโปรดให้สร้างวัดขึ้นใหม่แล้วจึงให้พระสงฆ์ย้ายออกไปจากนั้นจึงเริ่มลงมือสร้างสุสานในปี 1381 โดยใช้แรงงานถึง 100,000 คนแรกเริ่มก่อสร้างสุสานใช้เวลา5ปีตั้งแต่องค์จักรพรรดิหงอู่ยังทรงพระชนชีพและมีการตกแต่งต่อเติมเรื่อยมาอีก30ปีหลังจักรพรรดิสวรรคตไปแล้วมีทั้งการสร้างหอประชุมขนาดใหญ่และการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนชัดเจนบริเวณประตูใหญ่เมื่อผู้มาเยือนลงจากม้าจะต้องเดินผ่านเส้นทางแห่งวิญญาณมุ่งหน้าไปยังที่ฝังพระศพตลอดทางมีรูปสลักหินขนาดใหญ่ที่ทำเป็นรูปสัตว์หลายชนิดรวม24ตัวหรือ12คู่ในท่วงท่าอิริยาบถต่างๆและรูปสลักหินเป็นรูปขุนนางอีก8ตัวหรือ4คู่โดยหินรูปช้างเป็นหินที่หนักที่สุดถึง80ตันทั้งหมดตั้งอยู่เป็นคู่ตลอดเส้นทาง
และจัดสร้างจากแหล่งอื่นแล้วจึงค่อยเคลื่อนย้ายมาติดตั้งที่สุสานในฤดูหนาวโดยช่างจะใช้วิธีรดน้ำบนพื้นให้กลายเป็นน้ำแข็งแล้วใช้ท่อนไม้ขนาดใหญ่ปูไว้ด้านล่างใช้แรงงานคนเข็นมาตามทางซึ่งวิธีการเดียวกันนี้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายหินขนาดมหึมาจากเหมืองหยางซานมาได้ทำให้ไฮไลท์สำคัญคือป้ายจารึกคุณธรรมอันศักดิ์สิทธิ์และบุญบารมีซึ่งจักรพรรดิหยงเล่อตั้งใจทำเพื่อถวายพระเกียรติพระบิดาต้องลดขนาดป้ายหินลงเหลือเพียงสูง 8.8 เมตรเท่านั้นแต่ยังคงจารึกด้วยอักษรวิจิตรสรรเสริญคุณงามความดีของจักรพรรดิหงอู่เอาไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษากันยังมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่าสุสานแห่งนี้มีต้นสนถึง 100,000 ต้นและกวางอีก 1,000 ตัวโดยแต่ละตัวมีป้ายติดเอาไว้กล่าวขานกันว่าเป็นกวางอายุยืนห้ามผู้ใดทำร้ายโดยเด็ดขาดแต่เมื่อถึงปลายราชวงศ์หมิงต่อเนื่องไปจนถึงต้นราชวงศ์ชิงกวางเหล่านี้ก็สูญหายไปจนหมดเส้นทางการขึ้นสู่บัลลังก์ของจักรพรรดิหงอู่และจักรพรรดิหยงเล่อพระโอรสมีความคล้ายคลึงกันตรงที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเตรียมพร้อมจะครองบัลลังก์ทั้งสองพระองค์ต้องต่อสู้ฝ่าฟันมือเปื้อนเลือดแผ่วถางกำจัดอุปสรรคจึงจะขึ้นครองราชย์ได้จักรพรรดิหงอู่ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์หมิงมีพระนามเดิมว่าจูหยวนจางเกิดในครอบครัวชาวนาที่ยากจนอดอยากและเป็นคนเดียวในครอบครัวที่รอดชีวิตจากโรคระบาดและต้องไปบวชเป็นพระเพื่อหาเลี้ยงชีพอย่างยากลำบากก่อนจะเข้าร่วมก่อกบฏชาวนารบชนะหลายฝ่ายไต่เต้าจนกลายเป็นผู้บัญชาการกองทัพสังหารผู้คนไปมากมายขับไล่ราชวงศ์มองโกสำเร็จแล้วขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิองค์แรกของราชวงศ์หมิงในปี 1368 สถาปนาเมืองนันกิงเป็นเมืองหลวงจักรพรรดิหงอู่นับเป็นผู้ปกครองที่เด็ดเดี่ยวเข้มงวดและน่าเกรงขามอย่างมากจนกระทั่งเสด็จสวรรคตยังมีเรื่องเล่าว่ามีพระราชพิธีแห่โลงศพไปรอบเมืองและมีการนำโลงศพ13โลงออกจากประตูเมืองนันกิง13แห่งพร้อมกันทำให้เกิดคำถามว่าร่างขององค์จักรพรรดิอาจจะไม่ได้ฝังที่สุสานหมิงเซี่ยวหลิงก็เป็นได้เพราะตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงกรำศึกประหารศัตรูไปเป็นจำนวนมากจึงระแวงว่าอาจจะมีผู้มาทำลายสุสานเพื่อแก้แค้นเพราะตามความเชื่อของชาวจีนสุสานและการบูชาบรรพบุรุษจะส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของลูกหลานในภายภาคหน้าซึ่งแนวคิดนี้ตรงกับเรื่องเล่าต่อกันมาเกี่ยวกับโจโฉแห่งเว่ยก๊กในยุค3ก๊กราวคริสตศตวรรษที่ 2-3 ที่ระบุว่าโจโฉได้สร้างสุสานถึง72แห่งด้วยกันและไม่มีใครรู้ว่าร่างของโจโฉอยู่ที่สุสานใดกันแน่อย่างไรก็ตามเรื่องเล่านี้ยังคงรอการพิสูจน์ด้วยหลักฐานทางโบราณคดีต่อไปจักรพรรดิหงอู่ทรงคาดหวังให้จูเปียวราชโอรสพระองค์แรกขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์แต่องค์รัชทายาททรงสิ้นพระชนม์ไปก่อนราชบัลลังก์จึงตกทอดไปยังจักรพรรดิเจี้ยวเหวินพระราชนัดดาหรือหลานปู่ของจักรพรรดิหงอู่แต่ว่าจักรพรรดิเจี้ยนเหวินอยู่บนบัลลังก์มังกรได้เพียง4ปีเท่านั้นก็ถูกองค์ชาย4จูตี้โอรสในจักรพรรดิหงอู่ซึ่งดำรงตำแหน่งอ๋องแห่งรัฐเยี่ยนเข้าชิงบัลลังก์จากหลานเกิดการนองเลือดอย่างหนักสูญเสียผู้คนไปนับแสนจากการสั่งประหารขุนนางที่จงรักภักดีกับจักรพรรดิองค์ก่อนเกิดสงครามกลางเมืองจิ้งหนานการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายทำให้สูญเสียทหารไปเป็นจำนวนมากในสนามรบก่อนที่จูตี้จะปรับดาภิเษกขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ที่3ของราชวงศ์หมิงในนามจักรพรรดิหยงเล่อในปี 1402 แม้จะมีเส้นทางการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่นองเลือดอย่างหนักเหมือนพระราชบิดาหงอู่จักรพรรดิหยงเล่อก็ถือเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีนผลงานสำคัญคือการย้ายเมืองหลวงจากนานกิงมายังปักกิ่งเริ่มสร้างพระราชวังต้องห้ามกู้กงสร้างเจดีย์กระเบื้องเคลือบแห่งนานกิงที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางรวมไปถึงการส่งกองเรือเจิ้งเหอออกไปสำรวจเส้นทางการค้าขายทางทะเลที่ได้เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยาของไทยอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมามีการวิเคราะห์กันว่าความมุ่งมั่นของพระองค์และการริเริ่มสิ่งใหม่ๆให้กับแผ่นดินก็เพื่อต้องการสร้างความชอบธรรมให้กับตนเองจากเรื่องราวเลวร้ายในอดีตที่ได้ทรงกระทำไว้รวมไปถึงการสร้างปรับปรุงสุสานหมิงเซี่ยวหลิงให้มีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมกับแนวคิดในการสร้างป้ายจารึกคุณธรรมอุทิศให้กับพระราชบิดาก็เพื่อต้องการไถ่บาปจากการฆ่าสมาชิกราชวงศ์ขุนนางและทหารไปเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นที่มาของแผ่นหินขนาดอลังการน้ำหนักรวมกว่า 9,600 ตันที่สกัดแล้วแต่กลับกลายเป็นความพยายามที่สูญเปล่า
และถูกทิ้งไว้ที่เมืองหินหยางซานมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง